ああいいううええおおかかききくくけけここささちちすすせせそたたししすすててととななににぬぬねねののははひひふふへへほほ
มามามีมีมือมือเมเมโมโมยายายืยืโยโยลาลาลิลิลือลือเลเลโรโรวาวาโวโวอึนอึนありがとうございます。